วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมารีวิวนอกสถานที่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเราอยู่ที่ไหนมีคำว่าโดมก็แปลว่าอยู่ที่ธรรมศาสตร์นะคะเพื่อนพอดีเจอต้นนี้ค่ะเพื่อนทรงสวยมากตีนเป็ดฝรั่งค่ะเพื่อนก็ผลที่แก่แห้งบางทีเขาก็นำไปใช้เป็นเครื่องประดับหรือว่าเครื่องดนตรีน่าจะเป็นดอกตูมนะคะเนี่ยเพื่อนเห็นไหมคะพืชกลุ่มตีนเป็ดฝรั่งเนี่ยอยู่ในพวกบิโกเนียซีนะคะก็คือเป็นพวกพืชดอกปากแตรก็คือฐานดอกเขาจะเชื่อมร่วมกันค่ะเพื่อนดอกปีบนะคะพวกเดียวกันเลยค่ะเพื่อนปีบภูฐานค่ะเพื่อนอันนั้นจะมีกลิ่นหอมมากรู้สึกว่าจะเคยรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะดอกเขาออกสีชมพูอ่อนๆ